คือตอนนี้ผมมองว่านะป๋ารัฐบาลชุดนี้คือพยายามทำอะไรที่มันเป็นโครงการใหญ่ๆเพื่อเอาเม็ดเงินตรงนั้นอะไปแบ่งกันใช่หรือไม่แค่ผมตั้งคำถามพยายามเอาโปรเจกต์ใหญ่ๆซึ่งโปรเจกต์เหล่านั้นอะแต่ตอนณวันนี้ความเป็นอยู่ของประชาชนน่ะชาวคนไทยเนี่ยมันลำบากมันจะตายหากันหมดแล้วโอเคเข้าใจประเด็นนี้ไหมครับรู้เข้าใจมันแต่พูดตรงๆนะปาล์มมึงก็รู้แค่นี้เองอ่ะจริงๆนะไม่ใช่อะไรหรอกเราต้องดูสิของทุกอย่างเนี่ยอย่างอันนี้เอายกตัวอย่างผมเอาตัวอย่างคุณนะที่บอกว่าถ้าไม่ใช่พลังโซเชียลออกมาด่าหรือไม่ใช่ออกมาด่าอย่างเช่นนี้ออกมาทักท้วงว่าเฮ้ยชั่วโมงนี้มันเป็นชั่วโมงที่จะมาซื้อเรือดำน้ำเหรอถ้าไม่ใช่ตรงนั้นก็ไม่มีการเลื่อนหรือเปล่าอันนี้คือหมอปลาตั้งข้อสังเกตอย่างเงี้ยเป็นต้นกูว่าตรงนี้นะมันน่าจะซื้อมาตั้งนานแล้วด้วยยังไงเรือดำน้ำนี่แหละมันน่าจะซื้อมาตั้งนานแล้วมันไม่ใช่ว่าอย่างนี้ทุกวันนี้มันเหมือนกับประเทศเราแม่งเจริญแต่ไม่ได้เรื่องการป้องกันอะไรไม่มีเลยอ่ะแม่งเวียดนามมา8 ลำแล้วมั้งไงใจเย็นป่าขออนุญาตครับป่าขออนุญาตจริงครับเวียดนามเขา7-8 ลำแล้วมั้งแม่พม่าก็ยังมีทั้ง2-3 ลำเลยทำไมอ่ะแล้วตอนนี้มันสำคัญไหมเรือมันสำคัญกับการสู้โควิดไหมอาวุธมันก็ต้องสำคัญดิเอาสู้โควิดมึงต้องพูดคนละเรื่องกันสิมันไม่ใช่มาเหมารวมกันไม่ถูกไงไอ้โควิดมันก็ต้องโควิดมันก็มีส่วนไอ้เรื่องการเรือดำน้ำนี่เขาก็มีงบของเขาอยู่แล้วมึงจะไปแบ่งอะไรเข้ามาล่ะเขามีงบทุกปีเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว